สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับเรือโนอาห์สิ่งที่น่าอัศจรรย์ของโลกซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ว่าซากที่อยู่บนเทือกเขาอารารัตนั้นใช่เรือโนอาห์ตามพระคัมภีร์ไบเบิลของคริสเตียนหรือไม่วันนี้สาระโลกจะพาทุกคนไปรู้จักกับเรือโนอาห์นั้นได้รับนิมิตที่มาจากพระเจ้าโดยพระเจ้าให้นิมิตแก่โนอาห์ว่าจงต่อเรือขึ้นและทำให้ในเรือนั้นเป็นห้องโดยมีขนาดความยาวที่300 ศอกความกว้าง50 ศอกและความสูง30 ศอกและหลังจากโนอาห์ได้ต่อเรือเสร็จแล้วพระเจ้ายังให้นิมิตกับโนอาห์ให้โนอาห์นั้นนำสัตว์ที่มีชีวิตอยู่บนโลกเป็นคู่นั้นขึ้นเรือของโนอาห์ไปด้วยเมื่อโนอาห์และครอบครัวและเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่ขึ้นบนเรือไปเป็นคู่อยู่บนเรือหมดแล้วพระเจ้าก็ได้ทรงทำให้ฝนนั้นตกลงมาบนแผ่นดินโลกเป็นเวลา40 วัน40 คืนทำให้น้ำนั้นท่วมจนไม่เห็นพื้นแผ่นดินเรือโนอาห์นั้นได้ลอยอยู่ท่ามกลางน้ำท่วมเป็นเวลา150 วันและหลังจากนั้นน้ำก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆจนทำให้เรือของโนอาห์นั้นค้างอยู่บนเทือกเขาอารารัตและน้ำก็ลดลงเรื่อยๆจนเห็นแผ่นดินเมื่อโนอาห์เห็นว่าน้ำลดแล้วก็เปิดหลังคาเรือพาครอบครัวและเหล่าสรรพสัตว์ออกมาจากเรือและพระเจ้าให้นิมิตกับโนอาห์ว่าจงออกจากเรือโดยพาทั้งภรรยาบุตรชายบุตรสะใภ้และเหล่าสรรพสัตว์ที่ขึ้นมาบนเรือลงไปบนแผ่นดินโลกเพื่อจะเกิดการแพร่พันธุ์บนแผ่นดินโลกอย่างเต็มแผ่นดินณตอนนี้เรือโนอาห์ก็ยังอยู่บนเทือกเขาอารารัตยังคอยให้ผู้ชมนั้นไปชมความอัศจรรย์และความยิ่งใหญ่ของมันอยู่สำหรับทุกคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับครั้งหน้าเราจะมาพิสูจน์เรื่องอะไรคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ